Ready to practice all 15 cluster patterns with real Thai words. Do it together. Okay, first go. รอเรือกอไก่รอเรือกระกระกระกรามกรามกรวดกรวดกรวยกรวยรองรองโกรธโกรธกระรอกกระรอกขอไข่รอเรือคระคระคระครุขระครุขระคอควายรอเรือคระคระคระครัวครัวครกครกคราดคราดครึ่งครึ่งครึ้มครึ้มครูครูครีบครีบต่อเต่ารอเรือตระตระตระแตรแตรตรงตรงตราตราตรวจตรวจตรอกตรอกปอปลารอเรือประประประปรับปรับประตูประตูประดับประดับปรบมือปรบมือพอพานรอเรือพระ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 พรหมพรหมพริกพริกพรานพรานลอลิงกอไก่ลอลิงกระกระกระกรมกรมกรองกรองกริ่งกริ่งกล่องกล่องกล้องกล้องกล้วยกล้วยขอไข่ลอลิงคระคระคระครุยครุยคอควายลอลิงคระคระคระครานครานครองครองคลื่นคลื่นปอปลาลอลิงประประประปลาปลาปรีปรีปลอมปลอมปลวกปลวกปล่องปล่อง
เปลือกเปลือกผอพึ่งลอลิงพระพระพระแผลแผลโผล่โผล่ผลักผลักพอพานลอลิงพระพระพระพรุพรุพรั่วพรั่วพลอยพลอยเพลงเพลงวอแหวนกอไก่วอแหวนกวะกวะกวะกวางกวางกวาดกวาดเกวียนเกวียนขอไข่วอแหวนขวะขวะขวะขวาขวาขวางขวางแขวนแขวนขวานขวานไขว้ไขว้คอควายวอแหวนควะควะควะควายควายควันควันคว่ำคว่ำควานควาน If you like this video, don't forget to give it a thumbs up and share it with anyone who's learning Thai. I appreciate it. Thanks for watching. See you in the next one. สวัสดีครับ